เรียกว่าเป็นเด็กเนิร์ดมาทั้งคู่เนิร์ดทั้งคู่ด้วยเป็นเพื่อนกันอย่าทำธุรกิจด้วยกันเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันกลัวเรื่องแบบนี้ไหมหรือว่าทะเลาะกันเละเทะกันไปเรียบร้อยแล้วคนไทยเนี่ยจริงๆเก่งกันเยอะแต่สิ่งที่ขาดเนี่ยครับคือโอกาสในงานที่ดีทัวร์แรกที่ผมไปนั่งเป็นเทอร์โบก็ ITM เลยแล้วก็ทัวร์ที่2ก็ได้ที่2เลยใครทิ้วง่ายกว่ากันเวลาโดนแบดบีท1 2 3คุณผู้ชมครับแขกรับเชิญของเทน่าตักของเราในวันนี้เป็นนักโป๊กเกอร์ที่โตมาจากสายโอลิมปิกวิชาการนะฮะนอกจากนั้นแล้วทั้งคู่เคยเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งคณิตศาสตร์โอลิมปิกคอมพิวเตอร์โอลิมปิกเป็นนักเรียนทุนรัฐบาลไทยนะครับไปเรียนต่อที่ MIT RPI นะครับปัจจุบันนี้เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Band Protocol ซึ่งเป็นบริษัทบล็อกเชนที่ให้บริการ Oracle สำหรับ Smart Contract ในระดับโลกนะฮะฟังมาทั้งหมดนี้แล้วไม่น่าไปเล่นโป๊กเกอร์เลยนะครับแต่เขาก็ไปเล่นนะฮะแล้วก็เป็นนักโป๊กเกอร์ที่ติดอันดับจาก Thailand All Time Money List เนี่ยอันดับสูงด้วยนะฮะคนหนึ่งอันดับ15คนหนึ่งอันดับที่27นะครับทั้งหมดนี้มาเกี่ยวข้องกันได้อย่างไรวันนี้เราจะพูดคุยกับเขาทั้งคู่ฮะคุณปานนัทพัชรศิริหรือว่าคุณพอแล้วก็คุณสรวิทย์สุริยการหรือว่าคุณสวิทย์สวัสดีทั้งคู่ครับสวัสดีครับโอ้โหเป็นการแนะนำแขกที่ผมเหนื่อยมากเลยกลัวพูดผิดไม่ใช่อะไรเมื่อกี้ไม่มีอะไรผิดพลาดไปใช่ไหมฮะไม่มีครับคุณพอแล้วก็คุณสวิทย์นะฮะครับโอเคเป็นเด็กเรียนด้วยกันทั้งคู่สามารถพูดอย่างนั้นได้เลยใช่ไหมเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมเรียกว่าเป็นเด็กเนิร์ดมาทั้งคู่เนิร์ดทั้งคู่ด้วยทั้งคู่ที่มาเจอกันในช่วงมัธยมปลายที่มหิดลวิทยานุสรณ์ใช่ครับแล้วก่อนหน้านั้นเล่าแบบย่อๆสั้นๆก็ได้ครับว่าพื้นเพเป็นคนที่ไหนยังไงฮะคุณพ่อครับผมส่วนตัวเป็นคนโคราชครับใช่ครับก็เรียนโรงเรียนเมืองนครราชสีมามาเลยอยู่อำเภอเมืองเลยอำเภอเมืองเลยครับแล้วก็ม.ต้นเรียนที่ราชสีมาวิทยาลัยครับผมแล้วก็ม.ปลายก็สอบเข้ามาที่มหิดลวิทยานุสรณ์ครับผมโอเคสวิตแล้วครับครับผมโตที่ตรังครับจังหวัดตรังครับในเมืองเหมือนกันครับใช่ครับใช่ก็เรียนโรงเรียนบูรณะรำลึกครับแล้วก็เรียนตั้งแต่อนุบาล1จนถึงม.3 เลยก็มีเรียนแข่งวิชาการอะไรนิดหน่อยในจังหวัดนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็สอบเข้าม.ปลายที่มหิดลวิทยานุสรณ์แล้วก็มาที่นครปฐมครับมาเจอกันครั้งแรกนี่เรียกว่าไงเข้าขากันเลยไหมฮะคือคุยกันเรื่องวิชาการเด็กเรียนด้วยกันทั้งคู่หรือว่ายังไงฮะครั้งแรกปีแรกเข้ามาม.4 เนาะแล้วก็มาเจอกันในโครงการโอลิมปิกวิชาการคอมใช่ครับก็คือทั้งคู่เนี่ยคิดว่าตอนนั้นก็มีแบ็กกราวด์เป็นเด็กเลขเรียนเลขชอบแข่งเลขอะไรมาทั้งคู่ครับแล้วก็มาเจอเนี่ยวิชาคอมที่ตอนนั้นเรียกว่ามันก็ไม่ค่อยป๊อปปูล่าเนาะคอมพิวเตอร์ไซน์อะไรในไทยมันก็ยังไม่ได้มีการพัฒนาหรืออะไรมากนะครับแล้วก็เลยมีโครงการนี้แล้วก็เจอว่าเฮ้ยมันคือการพยายามแก้ไขปัญหาด้วยคอมพิวเตอร์ครับแล้วก็เลยสนใจกันทั้งคู่แล้วก็เลยแข่งขันกันมาทั้งคู่ครับใช่ที่โรงเรียนจะมีโครงการเหมือนสไตล์ว่าเป็นมาเรียนด้วยกันเป็นพี่ช่วยน้องเลยครับมีรุ่นพี่มาติวรุ่นน้องแล้วเราก็ได้เข้าโครงการอย่างเงี้ยแล้วก็ได้มาฝึกทำโจทย์แล้วก็ชอบทำโจทย์คอมพิวเตอร์ก็เลยอยู่ด้วยกันทำโจทย์ด้วยกันเยอะในกลุ่มมีก็หลายคนเหมือนกันแล้วก็ทำโจทย์ด้วยกันไปเรื่อยๆครับคือเวลาผมคุยกับเพื่อนๆหลายๆคนรุ่นราวคราวเดียวกันที่แบบว่าปัจจุบันนี้เล่นไพ่เก่งมากเนี่ยนะฮะตอนเด็กๆเราก็มักจะพูดเสมอว่าเป็นคนชอบคิดเลขมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าเวลาพวกผมใช้คำว่าชอบคิดเลขเนี่ยคือหมายถึงเล่นไพ่ฮะคุณสองคนนี้คือชอบคิดเลขนี่คือชอบคิดเลขจริงๆตอนนั้นคือยังไงมีความสุขกับการได้คำนวณโจทย์เหล่านี้อะฮะมันคือความสนุกอะฮะหรือว่ายังไงฮะใช่ครับคือมองว่าเป็นเหมือนเราเป็นคนชอบความท้าทายชอบซอฟต์พัซเซิลชอบ challenge อะไรเงี้ยก็ทำโจทย์แล้วพอมีเพื่อนที่แบบเหมือนแข่งกันด้วยช่วยกันด้วยมันก็ยิ่งสนุกเหมือนอย่างในโรงเรียนก็จะมีเหมือนเป็นเว็บที่แบบเหมือนเก็บสถิติว่าข้อไหนใครโซฟได้แล้วอะไรเงี้ยครับพอมีคนโซฟได้ทุกคนก็ตื่นเต้นให้มีคนทำได้แล้วว่ามาดูว่าต้องทำยังไงถึงจะทำได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับอันนี้คือด้วยความที่ผมไม่ใช่สายโอลิมปิกวิชาการผมจะเป็นสายโอลิมปิกสันทนาการมากกว่าดังนั้นเรายกตัวอย่างได้ไหมฮะว่าไอ้โจทย์ที่ว่าต้องไปโซฟกันเนี่ยมันโจทย์มันคือประมาณไหนฮะเอาแบบที่สายสันทนาการแบบผมเข้าใจได้ด้วยนะได้ครับก็อย่างเช่นตัวอย่างก็มีโจทย์คอมพิวเตอร์โจทย์หนึ่งให้มาเป็นแผนที่ประเทศไทยมาเป็นอินพุตแล้วก็เขียนโปรแกรมว่าโซฟว่าถ้าเกิดคน
ถามว่าจากจังหวัดนี้ไปจังหวัดนี้ระยะทางสั้นสุดเป็นกี่กิโลเมตรอย่างเงี้ยครับก็เป็นโจทย์เป็นโปรแกรมที่ตอบได้ ก็ทำไมไม่ใช้ Google Map เอาอะฮะ ก็โจทย์มันมีหลายแบบอันนี้ simplify เป็นแบบเวอร์ชันที่เข้าใจง่ายต้องสร้างขึ้นมาใหม่ใช่ จริงเป็นคำถามที่ดีนะว่าทำไมไม่ใช้ Google Map จริงๆคนที่สร้าง Google Map อะครับก็ต้อง go through process ตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนเด็กที่เข้าโครงการโอลิมปิกวิชาการนะครับหลายๆคนก็คือเติบโตไปเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ที่ไปทำงานที่ Google ไปทำงานที่ Facebook เพื่อที่จะเข้าไปตอบโจทย์พวกนี้เหมือนกันครับคือในที่สุดแล้วเนี่ยเวลาเราได้ยินคำว่าโอลิมปิกวิชาการเนี่ยเราจะนึกภาพเป็นแบบสมการไม่รู้เต็มกระดานไปหมดแบบที่ดูในหนังแต่จริงๆแล้วถ้าย่อความลงมามันคือการแก้ปัญหาอะไรสักอย่างนั่นแหละใช่ไหมแต่ใน process ของการแก้ก็สมการเต็มกระดานก็เต็มกระดานอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหมฮะงั้นเล่าเพิ่มนิดนึงฮะคือทั้งคู่เนี่ยในที่สุดแล้วก็คือไปแข่งขันโอลิมปิกวิชาการใช่ไหมครับเวลาเขาแข่งกันเนี่ยก่อนอื่นเลยคือทั้งคู่ที่แข่งสาขาอะไรแล้วเวลาเขาแข่งกันยังไงแบบที่พวกผมเข้าใจด้วยนะฮะครับผมหลักๆผมจะแข่งคอมพิวเตอร์อย่างเดียวจริงๆพอเขาเคยแข่งคณิตศาสตร์มาก่อนด้วยแต่ว่าตอนแข่งคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือวิธีการแข่งก็แข่ง2วันแต่ละวันแข่ง5ชั่วโมงก็มีโจทย์มาให้3ข้อเช่นอะไรครับโจทย์ประมาณไหนครับก็โจทย์นี้แหละครับเขียนโปรแกรมก็มีสถานการณ์มาแล้วก็ให้เขียนโปรแกรมเพื่อเป็นโปรแกรมที่แก้ปัญหาตามสถานการณ์แล้วก็แต่ละข้อก็มีแต้มครับแบบ0 ถึง 100 แต้มขึ้นอยู่กับโปรแกรมเราถูกแค่ไหนเร็วแค่ไหนแล้วเรามีเครื่องมืออะไรบ้างฮะในการแข่งเราก็มีคอม1เครื่องกับกระดาษนี่แหละครับมีข้อจำกัดไหมว่าคอมต้องสเปคไม่เกินเท่านี้ห้ามเสียบก็จะใช้คอมของเขาเลยครับเขาก็มีคอมมาให้ก็คือเป็นคอมที่แบบเรียกว่าประสิทธิภาพเท่ากันหมดใช่ครับใช่โปรแกรมก็ลงโปรแกรมทุกอย่างที่เข้าเว็บได้ไหมไม่ได้ครับก็คือใช้เน็ตไม่ได้แต่เขามีโปรแกรมที่เขาคิดว่าจำเป็นมาให้หมดแล้วเราก็นั่งอยู่คอมนั้น5ชั่วโมงแล้วก็ต่อวัน2วันอะไรเงี้ยครับซึ่งเราจะไม่รู้โจทย์มาก่อนใช่ไหมไม่รู้ครับเข้าไปแล้วก็นั่งเลยใช่ครับแต่ถ้าเกิดเป็นผมไปแข่งระดับนานาชาติด้วยก็โจทย์มันก็จะถูกแปลเป็นหลายๆภาษาก็จะมีทุกภาษาเลยเราก็เลือกอ่านโจทย์ภาษาไหนก็ได้แปลว่าเราไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษก็ได้ใช่เราเก่งภาษาคอมพิวเตอร์ใช่เป็นใช้ได้ใช่ซึ่งจริงๆมันคือภาษาสากลใช่ไหมเราแค่ต้องเขียนโปรแกรมเป็นแต่ว่าในตัวอ่านโจทย์เราอ่านเป็นภาษาไทยก็ได้อ่านเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ครับโอเคแล้วถ้าเป็นทางคณิตศาสตร์ล่ะครับโจทย์คณิตศาสตร์จะเป็นโจทย์ proof ครับก็คือเหมือนมันจะมีstatement มาอันนึงผมก็จำลักษณะโจทย์แบบโดยตรงไม่ได้เนาะแต่จะมี statement อันนั้นมาอันหนึ่งนะครับแล้วก็บอกว่าไอ้นี่เท่ากับไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยใช่เช่นบอกว่าสมมติมีรูปมารูปนึงแล้วเขาก็จะมีเส้นขีดมาให้พิสูจน์ว่ามุมเท่ามุมนี้บวกมุมนี้ได้95องศาสมมติแล้วเราก็ต้องใช้ทฤษฎีที่มันมีอยู่ในคณิตศาสตร์เนี่ยมาพิสูจน์ครับซึ่ง process เนี่ยผมก็ใช้ไม้โปรเทคเตอร์สิครับทฤษฎีทำไมโอเคใช่ครับคือบางข้อก็คือ proof กันเป็น 3-4 หน้ากระดาษครับก็จะเป็นลักษณะนี้มันจะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าของคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะมีความทฤษฎีมากกว่าเนาะแล้วก็ทางฝั่งของคอมพิวเตอร์นะครับมันก็จะมีการเหมือนโดยเซตติ้งของโจทย์เนี่ยก็จะเอามาจากโลกความเป็นจริงมากกว่าบางครั้งอย่างที่สวิตยกตัวอย่างไปนะครับถ้าเราจะเดินทางในประเทศไทยมีแบบมาให้เราจะใช้คอมพิวเตอร์ในการโซฟมันยังไงโจทย์ฝั่งคอมพิวเตอร์มันจะดูเป็นโจทย์ที่แบบมนุษย์ฟังรู้เรื่องโจทย์คณิตศาสตร์เนี่ยแค่โจทย์ก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่รู้เรื่องแล้วใช่ครับใช่ครับพิสูจน์ซิว่า e เท่ากับ mc กำลัง2จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะใช่ก็แบบ e คืออะไรวะคือถ้าเกิดว่าเป็นคนไม่ได้อยู่ในวงการก็คือจะไม่รู้เลยว่าโจทย์เนี่ยมันหมายความว่ายังไงด้วยซ้ำหรือถึงแม้ว่ารู้ก็จะงงว่าแล้วจะอยากรู้ไปทำไมไอ้ที่จะให้เราพิสูจน์เนี่ยครับใช่จะมาทางทฤษฎีจ๋าๆเลยผมจะถามตลอดว่าจะรู้ไปทำไมได้ประโยชน์อะไรแต่จริงๆแล้วมันได้ประโยชน์ใช่ไหมใช่ครับมันมีประโยชน์มันสนุกตรงไหนครับที่ผมฟังถึงตรงนี้ผมจะรู้สึกว่าแบบแล้วมาอยู่โรงเรียนนี้ก็เรียนเหนื่อยอยู่แล้วที่มันเหมือนเรียนหนักกว่าเดิมอีกหรือเปล่าผมว่าความสนุกของมันคือเราได้มาเจอเพื่อนที่สนใจในเรื่องเดียวกันใช่เพราะว่าลองนึกภาพในมุมดนตรีก็ได้ครับถ้าสมมติว่าเราได้เจอเพื่อนๆที่สนใจด้านดนตรีเหมือนกันนะแล้วมันมาอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกัน1 เดือนน่ะคือไม่ว่าใครจะสนใจดนตรีสายไหนอ่ะแต่พอมันมารวมร่างกันอ่ะความสนใจมันจะทวีคูณบางครั้งคนนั้นแชร์อันนั้นบางครั้งคนนั้นแชร์อันนี้อันนี้ถึงแม้ว่าจะมีเด็กในแต่ละ
ความสนใจที่มันแตกต่างกันอะบางคนอาจจะเหมือนสนใจมากสนใจน้อยอะแต่ทุกคนมีของบางอย่างแปลว่าความรู้สึกของพวกเราก็คือมันคือการแข่งขันไปด้วยอยู่ตลอดเวลาใช่ครับเราอยากเป็นตัวแทนเราอยากขึ้นไปดูอยู่ใน rankingท็อปเพื่อที่จะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปใช่ครับมันแล้วอย่างนี้มันมีแบบแข่งแย่งชิงดีไหมแบบไม่มีคอมเมนต์กันก็ผมว่ามันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะสุดท้ายทุกคนก็ respect ไอ้ตัวกฎของการแข่งขันอยู่ดีครับสุดท้ายมันก็จะมีคือวันเรียนแล้วก็จะมีวันที่สอบทุกคนก็จะจริงจังกว่าปกติแต่ว่าสุดท้ายสอบคะแนนเป็นยังไงทุกคนก็ตามนั้นเพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันการจะได้ผู้แทนประเทศอะไรมันยากอยู่แล้วจากทั้งหมดกี่คนแล้วเขาคัดเหลือกี่คนนะฮะเวลามาเข้าค่ายครับผมค่ายมันมีหลายค่ายมากเลยครับจากค่ายเดือนตุลาก็จะเริ่มจากประมาณ30คนหั่นครึ่งนึงเป็นค่ายเดือนมีนาเหลือ15คนหั่นอีกเหลือ10คนเป็นค่ายเดือนเมษาค่ายเดือนเมษาเหลือ4คนอะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อนี่คือเขาทำกันช่วงปิดเทอมใช่ครับใช่คือเปิดเทอมก็เรียนหนักอยู่แล้วปิดเทอมแทนที่จะได้ไปเที่ยวไปพักผ่อนก็ไปเข้าค่ายโอลิมปิกแต่เด็กที่เข้าค่ายมองว่านี่เป็นพักผ่อนนะครับเหมือนเราเหมือนอยู่กับเพื่อนฟูลไทม์สมมติว่าเป็นเด็กชอบเล่นเกมก็คือตอนดึกเล่นเกมโดยที่ไม่มีใครมาห้ามเลยเราตั้งวงกัน 100% เน็ตแรงอันนี้สำคัญมากอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วในสุดคุณทั้งคู่ก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปใช่ครับผมได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งคอมพิวเตอร์ครับปี2011ฮะพอฮะของผมเข้าถึงรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้ายเกือบได้เป็นผู้แทนครับแล้วแต่ในที่สุดก็ได้ทุนไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศใช่ครับอันนี้คือเกิดจากการที่เรามุ่งมั่นไปแข่งขันไปเข้าค่ายบ่อยๆครับเป็นทุนโอลิมปิกวิชาการในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอครับเป็นทุนสำหรับผู้ที่อยู่ในหมวดโอลิมปิกวิชาการใช่ครับใช่ซึ่งคุณได้ทั้งคู่ครับก็คือคนที่ไปแข่งโอลิมปิกวิชาการหรือว่าคนที่เข้าค่ายลึกๆครับก็จะมีสิทธิ์ชิงทุนนี้ใช่ครับทุนนี้นี่คือยังไงฮะไปเลือกไปเรียนที่ต่างประเทศที่ไหนก็ได้อย่างนี้เหรอใช่ครับก็คือสามารถเลือกไปเรียนที่ประเทศไหนก็ได้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเรียนอเมริกาหรือไม่ก็อังกฤษแล้วก็สามารถเรียนได้ถึงปริญญาเอกเลยแล้วก็ต้องกลับมาทำงานที่ประเทศไทยครับผมคุณเลือกอะไรฮะตอนไปเรียนต่อก็เลือกอเมริกาทั้งคู่แล้วก็ไปเรียนคอมทั้งคู่เรียนที่ MIT เหรอฮะใช่ครับผมเข้าที่ MIT ได้ครับผมแล้วพอครับที่ RPI ครับก็คือเป็นมหาลัยที่ Upstate New York MIT เนี่ยได้ยินบ่อยๆนะฮะเพราะว่าโทนี่สตาร์กจบที่นี่ Iron Man นะฮะ RPI นี่คือยังไงนะฮะก็เป็นมหาลัยเทคนิคอลครับที่อเมริกาครับเขาเคยรุ่งเรืองเมื่อประมาณสัก100 ปีที่แล้วครับผมอ๋อล่ะใช่โอเคเป็นมหาลัย Engineering School แรกในอเมริกาถ้าผมจำไม่ผิดโอเคคราวนี้ที่น่าสนใจก็คือคุณสวิตนะฮะไปเรียนคลาส Poker Theory and Analytics ที่และบวก Poker Bots อีกด้วยใช่ครับที่ MIT เขามีสอนอะไรอย่างนี้ใน MIT ด้วยเหรอครับใช่ครับใช่มันจะไม่ใช่คลาสแบบคลาสหลักที่แบบสอนในช่วง regular เยียร์นะครับแต่ว่าหมายถึงว่าจะสอนในช่วงแบบวินเตอร์ก็คือช่วงที่เป็นเบรกปิดเทอมอะบ้านเราเหมือนเรียนซัมเมอร์ที่นู่นเขาเรียนวินเตอร์เพราะเขาเบรกช่วงวินเตอร์กันใช่ครับก็จะมีอาจารย์ที่แบบอยู่ในมหาลัยนี่แหละครับแต่ว่าเขาสนใจในด้านโป๊กเกอร์เขาก็จะเหมือนจัดคลาสขึ้นมาให้เด็กที่สนใจเรียนมาเรียนได้ผมก็ลงทั้ง2ตัวเลยมีตัวนึงก็คือสอนเกี่ยวกับ theory ของโป๊กเกอร์ในยุคนั้นนะครับซึ่งตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะจาก GTO สมัยนั้นยัง GTO ยังไม่ได้แพร่หลายเลยก็เรียนพวกเกี่ยวกับโป๊กเกอร์ตำแหน่งต่างๆเกี่ยวกับพอร์ตออสอะไรพวกนี้ครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยสวิตหัดเล่นโป๊กเกอร์มาก่อนหรือเปล่าฮะคือรู้จักมาก่อนหรือเปล่าผมสนใจมานานแล้วครับแล้วก็ผมชอบดู SOP อะไรครับปกติทุกซัมเมอร์ก็จะดูตลอดแต่ว่าไม่ได้เล่นเยอะครับลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าเข้าไปเรียนโป๊กเกอร์ใน MIT ถึงแม้ว่ามันจะเป็นคอร์สสั้นๆในช่วงวินเตอร์ก็ตามทีเขาสอนยังไงมีคนไปเรียนเยอะไหมใครเป็นคนมาสอนมีคนเรียนเยอะมากครับเต็มฮอลเลยครับเป็น100เลยครับแล้วก็คนสอนก็มีทั้งเด็กที่เป็นแบบซีเนียร์ที่แบบปี4อะไรเงี้ยครับที่สนใจแล้วก็มีทั้งอาจารย์ด้วยอาจารย์ที่สนใจอยู่ในคณะการจัดการคณะแมネจเมนต์หรือคณะอีคอนอะไรเงี้ยครับก็มาสอนก็เป็นคลาสจริงๆเลยนะครับแบบมี20วันเริ่มจากปูพื้นฐานแล้วก็เรียนเกี่ยวกับ position ต่างๆเรียนเกี่ยวกับ hand range เรียนเหมือนเรียนทฤษฎีจริงๆแล้วก็มีเหมือนเขาใช้สมัคร Poker Stars ด้วยสมัยนั้นก็จะมี Poker Stars ก็จะมา X กับ MIT แล้วก็เหมือนให้เป็น account ที่คนไปซ้อมกันได้ทุกคืนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาวิเคราะห์แฮนด์ด้วยโอ้
ซึ่งมันส่งผลยังไงต่อวิธีการเล่นโป๊กเกอร์ของสวิตบ้างครับเมื่อเข้าไปเรียน มันก็คือผมว่ามันก็ทำให้เราได้เบสิกแล้วก็เข้าใจมากขึ้นว่าโป๊กเกอร์มันเวิร์กยังไงโดยที่ผมแบบไม่ได้แบบมีประสบการณ์เล่นจริงเยอะพอมาจับเล่นจริงก็รู้สึกว่าสามารถเล่นได้เลยโดยที่แบบเพราะเราเคยมีแบ็กกราวด์พวกนี้มาแล้วแต่ว่าจริงๆของที่เรียนผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเล่นไปเยอะพอสมควรก็น่าจะจับได้คือเขาไม่ได้สอนอะไรที่มันแบบซับซ้อนมากแบบโปรมาสอนอะไรขนาดนั้นก็เป็นเหมือนเบสิกมากกว่าที่ทำให้คนเหมือนมาสนใจในโป๊กเกอร์ครับพอแล้วครับได้ไปโรงเรียนกับเขาด้วยไหมเราไม่ได้โรงเรียนเลยครับอยู่คนละสถาบันใช่ไหมไม่เลยครับคือจริงๆผมไม่ได้มี exposure กับโป๊กเกอร์เลยครับแต่ว่าเนื่องจากว่าก็เป็นเพื่อนสนิทกันมานานเนาะก็จะได้ยินสวิตพูดมาโดยตลอดว่าเฮ้ยไปโรงเรียนโป๊กเกอร์ที่มีโป๊กเกอร์บอทไอเรามันก็รันอยู่ในหัวครับรันอยู่ในหัวจนกระทั่งได้มีโอกาสเมื่อไม่นานมาดีที่มาเล่นจริงๆแล้วก็เริ่มมาจริงจังกับโป๊กเกอร์ครับซึ่งแปลว่าตอนช่วงที่เรียนอยู่ที่อเมริกานี่ก็แค่ศึกษาเฉยยังไม่ได้ลงแข่งขันยังไม่ได้อะไรจริงจังขนาดนั้นก็จะมีเล่นบ้างตอนผมจะมีช่วงที่ผมทำงานที่อเมริกานิดหน่อยประมาณปี2ปีครับช่วงนั้นก็เล่นแคชเกมกับคนในบริษัทค่อนข้างบ่อยที่นั่นแคชเกมโฮมเกมมันเล่นได้ถูกกฎหมายก็เล่นเขาก็เลยเกิดเกมเหล่านี้ให้เราแวะเวียนไปใช่ครับใช่ทดสอบฝีมือกันอยู่เรื่อยๆนะฮะคราวนี้เมื่อเรียนจบมาแล้วเนี่ยถ้าโดยปกติแล้วผู้ที่เป็นนักเรียนทุนก็ต้องจบมาทำงานราชการกันใช่ไหมหรือเขาเรียกว่าอะไรทำงานใช้ทุนใช่ไหมฮะแต่ทั้งสองคนกลับมาเปิดบริษัทเลยตอนนั้นคือตัดสินใจอย่างนี้เพราะว่าอะไรฮะก็จริงผมมองว่าเราได้ทุนไปมีโอกาสไปเนี่ยครับสุดท้ายแล้วเราอยากที่จะ give back อยู่แล้วนะครับคำถามคือเรา give back แบบไหนที่เราคิดว่ามันดีที่สุดตามศักยภาพของเราซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าการไปเป็นข้าราชการของรัฐหรือว่าเป็นอาจารย์มหาลัยเนี่ยก็ดีเราได้บ่มเพาะแล้วเราได้สอนคนรุ่นใหม่ขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ว่าเรามองว่าสิ่งที่มันขาดเนี่ยคือเราเห็นว่าคนไทยเนี่ยจริงๆเก่งกันเยอะแต่สิ่งที่ขาดเนี่ยครับคือโอกาสในงานที่ดีเราเลยมองว่าเราอยากที่จะกลับมาสร้างงานเทคที่มีคุณภาพซึ่งถ้าเกิดว่าดูในไทยแม้กระทั่งทุกวันเนี่ยครับก็แทบจะไม่มีบริษัท Pure Tech ที่มันเป็นเทคของไทยที่ทำ Deep Tech แล้วก็ออฟเฟอร์งานให้กับคนที่มีศักยภาพในไทยเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถ้าเกิดว่าเรายังมีแรงอยู่เราจะมาลองทำกันมันก็ต้องณจุดนั้นแหละก็เลยตัดสินใจลองทำบริษัทกันครับซึ่งมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมฮะคนเพิ่งจบมาแล้วก็ตั้งบริษัทที่ฟังดูแล้วมันดูงานใหญ่เหมือนกันเนี่ยจริงๆก็คิดว่าไม่ปกตินะครับ เพราะว่าตามสถิติแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสตาร์ทอัพ 95% fail มีแค่ 5% ที่รอดแล้วก็ใน 5% นั้นเนี่ยครับถ้าตามสถิติแล้วเนี่ยคนที่โอกาสรอดเยอะกว่าเนี่ยจะอยู่ในช่วงอายุประมาณ40กว่าทางนั้นเลยก็คือมีประสบการณ์ในการทำงานหรือว่าเป็น executive เป็นทีมลีดกันมาแล้วพวกผมก็มองว่าจริงๆแล้ว chance มันน้อยแต่ว่าถ้ามันจะมีช่วงอายุตอนไหนที่เราจะยังมีไฟแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีครอบครัวเราไม่ได้มีภาระเรายังไม่ได้มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบขนาดนั้นเรายังจะเสี่ยงแล้วก็ลองทำตามเนี่ยความอยากตรงนี้ได้เนี่ยอยากที่จะพิสูจน์ว่าเฮ้ยเราสร้างงานที่ดีให้กับประเทศไทยได้มันก็ต้องเป็นตอนนั้นครับซึ่งบริษัทที่เปิดขึ้นมานี้ทำอะไรฮะลองเล่าให้มนุษย์ที่ไม่ฉลาดนักอย่างผมเข้าใจหน่อยนึงฮะได้ครับ ก็บริษัทแบรนด์โปรโตคอลนะครับเราทำสิ่งที่เรียกว่า Data Oracle ให้ Blockchain ครับซึ่ง Data ก็แย่แล้วครับแค่นี้ก็แย่แล้วครับ Oracle มา Data Oracle เนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดมาจากการที่ว่า Blockchain เนี่ยไม่สามารถเข้าถึง Data ในอินเทอร์เน็ตทั่วไปได้อย่างเช่นมันไม่รู้ว่าวันนี้อุณหภูมิประเทศไทยเนี่ยร้อนขนาดไหนหรือวันนี้หุ้น Google Microsoft มันบวกลบขนาดไหนแล้วซึ่งจริงๆแล้วข้อมูลพวกนั้นเนี่ยครับมันเป็นข้อมูลที่สำคัญในการทำให้ blockchain application มันมีประโยชน์จริงๆเนาะเพราะว่าถ้าลองพี่เดชลองนึกภาพนะครับว่าถ้าแอปพลิเคชันบน blockchain เนี่ยมันก็วนลูปแบบทำการซื้อขายกันอย่างเดียวใน blockchain เนี่ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรให้กับมนุษย์ทั่วไปเพราะฉะนั้น Data ข้างนอกเนี่ยครับมันเลยสำคัญนั่นคือพาร์ทที่แบรนด์โปรโตคอลเข้าไปทำก็คือเอา Data เข้าไปใส่ในบล็อกเชน
บล็อกเชนจะรู้แล้วว่าวันนี้ประเทศไทยอากาศร้อนไหมรถติดหรือเปล่าใช่ครับอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็คือเราเวิร์กเป็น B2B business เป็นส่วนใหญ่ business to business เราก็จะเวิร์กกับบล็อกเชนต่างๆก็จะมีบล็อกเชนที่เป็นสัญชาติประเทศต่างๆเต็มเลยแล้วก็ Binance อะไรพวกอย่างเงี้ยเหรอฮะใช่ครับ Feeling ประมาณอย่าง Binance นี้ Chain ใช่ไหม ก็มีเชนของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค แล้วก็พวกนี้ก็จะติดต่อเรามาแล้วก็เขาจะบอกว่าเขาก็จะมีลูกค้าของเขาเองที่อยากได้ Data ประเภทต่างๆ เช่นแบบลูกค้าคนนี้อยากได้ Data เกี่ยวกับราคาเหรียญคริปโตคนนี้อยากได้ราคาหุ้นคนนี้อยากได้ผลกีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อเอาไปทำแอปในบล็อกเชนของเขาเราก็จะมีระบบที่ supply data พวกนี้พร้อมกับproof พิสูจน์ว่าแบบ data พวกนี้เป็น data จริงนะไม่ได้ fake อะไรเงี้ยครับผมเข้าใจว่านี่เป็นความรู้ใหม่สำหรับผมเลยผมก็เข้าใจว่าไอ้เรียกว่าอะไรแพลตฟอร์มเหล่านั้นมันฉลาดพอที่จะรู้ data เหล่านี้อยู่แล้วจริงๆมันไม่รู้เหรอฮะใช่ครับใช่การเอาขึ้นแล้วก็เหมือนกับมีเหมือนเป็นหลักฐานว่า data นี้ไม่ใช่ data ที่ถูกปลอมแปลงอะไรอย่างเงี้ยมันมีเทคโนโลยีที่ต้องเกี่ยวข้องมิฉะนั้นแล้วอาจจะข้อมูลเยอะแต่ผิดหมดใช่ครับก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีใช่ครับเพราะว่าเนื่องจากว่า smart contract เนี่ยครับมันคือตัวช่วยให้เหมือนคนสามารถที่จะโปรแกรมวิธีการที่เงินส่งกันได้เนาะมันเลยสำคัญที่เงื่อนไขของการส่งเงินเหล่านั้นนะครับมันต้องมี proof เสมอใช่มันก็เลยไอ้สิ่งเหล่านี้ที่คุณทำเนี่ยคือเป็นงานหลักของบริษัทนี้คู่แข่งเยอะไหมมีคนทำอะไรแบบนี้อยู่เยอะไหมฮะจริงๆมีคู่แข่งอยู่หลักหน่วยเจ้าครับที่ใหญ่ๆแต่ว่ามันยากใช่ไหมมันในเชิงของเทคนิคมันไม่ได้ยากในเชิงของ process ครับแต่ว่ามันยากที่ทำไงให้ make sure ว่าเราสามารถไอตัว proof ที่พูดถึงเนี่ยครับมันไม่มีใครปลอมแปลงได้จริงๆครับแล้วก็ทำยังไงให้โดยตัวโซลูชันของเราและบริษัทของเราเนี่ยครับมีความน่าเชื่อถือซึ่งเราก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกๆที่เข้ามาในตลาดนี้แล้วก็ใช้ความที่เราอยู่ในอินดัสทรีตรงนี้เนี่ยครับมายืนยาวน่าจะประมาณเข้าปีที่7แล้วสำหรับแบรนด์โปรโตคอล7 ปีที่ผ่านมานี้ถือว่าธุรกิจไปได้ดีไหมฮะไปได้ดีครับก็จริงๆบริษัทของเราขึ้นอยู่กับอินดัสทรี up and down เยอะเนาะซึ่งอย่างที่ทุกคนก็คงทราบว่าโอเคคริปโตมันก็มี up and down มันนะครับแต่ว่าในมุมมองของแบบสิ่งที่บริษัทเราทำหรือว่า performance หรือว่า income ของบริษัทเนี่ยครับมันก็คือเราก็มีฐานลูกค้าของเราอยู่ครับซึ่งจะมากจะน้อยเพิ่มขึ้นลงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ industry ในระดับหนึ่งและความที่เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วมาเปิดบริษัทด้วยกันเนี่ยจริงๆมันเป็นข้อห้ามที่ผู้ใหญ่เขามักจะว่ากันเอาไว้เป็นเพื่อนกันอย่าทำธุรกิจด้วยกันเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันกลัวเรื่องแบบนี้ไหมหรือว่าทะเลาะกันเละเทะกันไปเรียบร้อยแล้วไม่ผมว่ามันน่าจะแล้วแต่คนนะครับส่วนตัวไม่เคยมีปัญหาอะไรที่มันแบบรุนแรงขนาดนั้นเพราะว่าแบบผมรู้สึกว่าผมกับพอคือแบบค่อนข้างชัดว่าเราแบบเก่งด้านไหน Excel ด้านไหนไม่ค่อยทับลายกันแบบพอก็จะทำเกี่ยวกับ Product ด้วยดีไซน์ว่าเราจะทำอะไรเสิร์ฟลูกค้าหรือว่า Product หน้าตาเป็นยังไงGo to Market จะเป็นยังไงส่วนผมก็จะแบบดูเทคมากกว่าจะคุมทีมที่เป็นทีมของโปรแกรมเมอร์อะไรเงี้ยครับแบบงานจะไม่ค่อยทับกันแล้วก็ respect กันว่าคนนี้แบบรู้ด้านนี้เยอะกว่าเรานะก็ทำงานกันไม่ได้มีปัญหาอะไรครับแต่เราเห็นมาเยอะแล้วนะเนี่ยผมดูหนังเรื่องอะไรโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างเงี้ยทะเลาะกันเละเลยนะถึงขั้นแบบหักหลังกันเลยเราดูใช่ไหมเรื่องนี้ดูใช่ไหมดูครับดูกลัวไหมกลัวเป็นแบบนั้นไหมมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กแบบหักหลังเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนตัวตอนที่ตัวเองศึกษาเรื่องสตาร์ทอัพแล้วก็การเปิดบริษัทเนี่ยมันก็มีคำหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกเก็ตแล้วก็เชื่อมาโดยตลอดคือเขาบอกว่า founders เนี่ยเป็นเหมือน marriage without weird stuff ก็คือเหมือนเขาบอกว่ามันเหมือนการแต่งงานที่ไม่ได้มีแบบเรื่องแปลกๆเนาะซึ่งจริงๆแล้วเราก็พบว่าใน 7-8 ปีที่ทำงานมาด้วยกันเนี่ยครับในฐานะ founder มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือผมว่าคีย์หลักๆเนี่ยก็คือถ้าเรา treat ว่า relationship ของการทำงานโดยเฉพาะในการทำงานเป็น founder ด้วยกันเนี่ยมันเหมือนการแต่งงานcommunication สำคัญมากๆนะครับพอมี conflict หรือมีอะไรที่มันไม่ตรงกันปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มมีความกันแล้วเราจะรีบคุยกันทันทีแล้วก็พยายาม resolve เพื่อให้มันไปต่อได้อย่างเงี้ยครับซึ่งผมคิดว่าการแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับเป็นคีย์หลักที่ทำให้เรายืนเวลาแล้วก็ยังรักษาความเป็นเพื่อนกันมาได้
เคารพในความเชี่ยวชาญของเพื่อนเราซึ่งบังเอิญก็มีไม่เหมือนกันเคารพในพื้นที่ที่แบ่งกันรับผิดชอบก็เลยราบรื่นกันมาด้วยดีครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะแต่เอาจริงๆเลยนะอันนี้ผมจะไม่โกหกเลยนะเมื่อกี้ที่คุณเล่าให้ผมฟังว่าบริษัทคุณทำอะไรเนี่ยผมยังไม่รู้เรื่องเลย ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเองทางบ้านก็คงเป็นผมพยายามอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันยกตัวอย่างให้แบบเป็นรูปธรรมสักลูกค้าคุณสักเจ้าหนึ่งได้ไหมว่าเขาเอาบริการอะไรของคุณไปแล้วคุณบริการของคุณไปทำให้งานเขาราบรื่นประสบผลสำเร็จยังไงได้ครับได้ก็เป็นรูปธรรมครับผมก็อย่างมีลูกค้าบน Binance Chain อันนึงชื่อ Venus Protocol เนี่ยเขาทำเหมือนเป็นระบบ lending บนบล็อกเชนก็คือระบบเหมือนเอาไว้ยืมเงินเช่นสมมติว่าคุณมีเหรียญนี้อยู่สมมติมีเหรียญบิตคอยอยู่แต่ว่าคุณไม่อยากขายนะแต่ว่าคุณอยากได้เงินสดออกมาใช้อยากกู้ดอลลาร์มาเขาก็สามารถเอาบิตคอยไปค้ำเพื่อกู้ดอลลาร์ออกมาได้ใช่ไหมครับทีนี้ไอ้ตัวเอาบ้านไปค้ำแต่นี่เอาบิตคอยไปค้ำใช่เหมือนจำนำเหมือนจำนำทีนี้ไอ้ตัวระบบของเขาเนี่ยโปรแกรมทุกอย่างมันออโต้หมดเลยคือคนสามารถไม่ต้องใช้คนเลยคนสามารถเอาบิตคอยมาค้ำเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็กู้เงินออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ทีนี้ Data ที่สำคัญมากที่เขาต้องมีก็คือราคาของบิตคอยเพราะว่าถ้าราคาบิตคอยมันลงกระทันหันใช่ไหมครับเขาจะต้องยึดเงินยึดบิตคอยที่คนมาจำนำไม่งั้นเขาขาดทุนใช่ไหมครับเพราะว่าสมมติว่าบิตคอยตอนนี้ราคา2 ล้านสมมติว่าตอนที่ไปค้ำเนี่ยบิตคอย2 ล้านแต่วันนี้มันเหลือ1.5 ล้านใช่แล้วเขากู้ออกไป1.5 ล้านอย่างเงี้ยมันก็ต้องเขาเรียกว่าต้องยึดก่อนต้องยึดแล้วก่อนที่มันจะตกลงไปน้อยกว่านั้นถูกต้องเขาจะขาดทุนโดยไม่รู้ตัวทันทีถูกต้องดังนั้นตัวระบบของเขาเนี่ยก็ต้องการคนที่เอาราคาของบิตคอยเนี่ยไปส่งให้ตลอดเวลาแบบตลอดเวลาจริงๆแล้วก็ห้ามล่มเลยซึ่งคำว่าตลอดเวลาในที่นี้ก็หมายความว่ามันเชื่อมกันอยู่หลังบ้านใช่ครับแบบเรียลไทม์ใช่รู้ทันทีตลอดเวลาใช่ตัวระบบเราก็จะคอยส่งราคาบิตคอยให้ตลอดแล้วโดยเฉพาะยิ่งตอนที่ราคาบิตคอยมันผันผวนมากระบบเราก็จะส่งให้ถี่มากตัวโปรแกรมเขาจะได้เอาไปคำนวณต่อว่าต้องทำยังไงกับโพซิชันของลูกค้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือพอฟังตรงนี้ก็เริ่มเข้าใจมันก็คือการ provide ข้อมูลที่บางทีบางแอปพลิเคชันงานหลักเขาไม่ใช่เรื่องแบบนี้เขาไปโฟกัสเรื่องงานหลักของเขาดีกว่าเรื่องคิดดอกเบี้ยเรื่องทวงเงินอันนี้เป็นงานที่แบบเอาผู้เชี่ยวชาญส่งมาให้คือลูกค้าหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็เคยทำเองกันมาก่อนแบบเขารู้สึกว่าเซอร์วิสนี้ไม่ได้สำคัญอะไรมันก็แค่เอา Data มาส่งมันฟังดูเหมือนง่ายแล้วเขาค้นพบว่าทำให้มันแบบไม่มีดาวไทม์เลยแบบนึกภาพว่า1 ปีมีกี่วันมีกี่วินาทีจะต้องไม่มีจุดที่ผิดพลาดเลยมันยากใช่เราก็จะมีทีมที่แบบทำระบบนี้มานานแล้วก็มีตัวที่คอยดูว่ามีอะไรผิดปกติไหมแล้วก็มีทีมวิศวะที่แบบตื่นตลอด24 ชั่วโมงมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ผมเก็ตเลยมันเหมือนผมทำคอนเสิร์ตผมก็ไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องเสียงเป็นของตัวเองผมเช่าซัพพลายเออร์ดีกว่าเพราะว่าคนที่เป็นซัพพลายเออร์เรื่องเครื่องเสียงเขาก็จะคอยอัปเดตให้เครื่องเสียงเขาทันสมัยที่สุดบำรุงรักษาเสียก็ซ่อมมีคนขนของให้ผมเองก็ไม่ต้องปวดหัวก็แค่เลือกจะเอาอันเนี้ยแล้วก็คิดราคากันไปผมก็ไปโฟกัสเรื่องทำยังไงให้คอนเสิร์ตสนุกแล้วก็ขายบัตรได้ใช่ครับเข้าใจแล้ว โอเคมันไม่ได้ยากขนาดนั้นซึ่งนี่แหละคือนี่คือธุรกิจหลักที่ทำให้คุณบริษัทของคุณเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้นะครับมีแผนที่จะทำไม่รู้เขาเรียกอะไรโซลูชันอะไรอย่างเงี้ยให้กับวงการโป๊กเกอร์บ้างไหมเช่นทำยังไงจะมีโปรแกรมที่ทำให้เล่นโป๊กเกอร์เก่งขึ้นหรือ ไม่รู้ที่เขาสามารถจะมีกันได้เนี่ยเคยคิดจะทำบ้างไหมครับคือยังไม่ได้คิดจะทำจริงจังเป็นเหมือนธุรกิจเลยเพราะทำธุรกิจมันซับซ้อนมันต้องคิดเรื่อง cash flow คิดเรื่องอะไรพวกนี้แต่ว่าส่วนตัวก็ชอบในโป๊กเกอร์และอยากทำ tool ต่างๆมาให้โป๊กเกอร์คอมมูนิตี้อยู่แล้วโดยเฉพาะแบบถ้าเรามีอะไรที่เป็นของไทยอะไรเงี้ยก็น่าจะดีจริงก็เคยลอง explore ดูพวกซอฟต์แวร์พวกอะไรแต่ว่าจริงก็ทำอยู่นะแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในสเตจที่แบบเอามาโชว์ทุกคนได้แต่ถ้าทำได้ดีก็อยากให้เป็นธุรกิจเหมือนกันครับในฐานะคนที่เล่นโป๊กเกอร์อยู่ด้วยเนี่ยเพนพอยต์ของนักโป๊กเกอร์ที่สามารถแก้ได้ด้วยเทคโนโลยีที่คุณทำได้เนี่ยเช่นอะไรบ้างฮะที่นึกเอาไว้อาจจะยังไม่ทำก็ได้นะมีอะไรบ้างไหมฮะจริงๆผมคิดว่า study tools
นะครับเป็น area ที่น่าสนใจทั้งหมดเลยครับซึ่งมันก็พูดได้กว้างมากนะครับก็คือมันก็มีตั้งแต่ pre-flop เนาะ pre-flop range ใช่ไหมครับแล้วก็ post-flop play นะครับแล้วก็เรื่องของการmanage พวกอย่าง ICM situation adjustment ต่างๆพวกนี้ครับคือจริงๆ area พวกเนี้ยน่าสนใจหมดเลยผมคิดว่าsolution ที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยก็ไม่ได้ ideal หมายความว่าผมคิดว่า key player เนี่ยมีแค่ไม่กี่เจ้านะครับแล้วก็ในแต่ละเจ้าที่มีอยู่เนี่ยผมคิดว่าวิธีการที่เขาทำธุรกิจเนี่ยครับมันค่อนข้างมีความเป็นสมัยเก่าอ่ะเพราะว่าหลายแอปพลิเคชันที่ develop ขึ้นมาเนี่ยเขาก็เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี 2005 2006 ใช่ไหมครับมียุคใหม่ๆหน่อยเช่น GTO Wizard ใช่ไหมครับที่ผมคิดว่าเริ่มขยับขึ้นมาทำให้ UX ของการเข้าไปเรียนรู้เนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นใช่ครับซึ่งผมคิดว่า tools พวกเนี้ยยังมี room ที่เราเองสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ improve ได้ก็เป็นของที่เรียกว่ายังไม่ได้มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันแต่ว่า actively experiment อยู่แต่ว่าสิ่งที่คุณมีและคุณเชี่ยวชาญอยู่แล้วก็คือการอัปเดตข้อมูลแบบ real time แอปที่ใช้สอนโป๊กเกอร์ของคุณอาจจะอัปเดต วันนี้เขานิยมเล่นแบบนี้ทุกวันนี้หรืออะไรทำนองเนี้ยนะมันอาจจะเป็นจุดแข็งที่คุณทำมาแล้ว GTO วิสัทอาจจะแพ้หรือไม่ก็อาจจะต้องมาใช้บริการของคุณในเรื่องการป้อนข้อมูลที่อัปเดตมากซึ่งไม่รู้ข้อมูลอะไรนะที่เขาต้องการนะฮะแต่ว่าก็ให้กำลังใจแล้วกันผมรออยู่นะฮะแล้วสำหรับคนที่เป็นนักเล่นโป๊กเกอร์คนไทยก็อาจจะแบบอย่างน้อยก็มีแอปภาษาไทยวะให้มันอ่านง่ายๆเข้าใจง่ายๆเรียนรู้ง่ายๆอะไรอย่างนี้นะฮะมีเมื่อไหร่บอกด้วยแล้วกันนะครับแน่นอนครับสองคนนี้คาแรคเตอร์ไม่เหมือนกันเลยจากข้อมูลคนหนึ่งเนี่ยค่อนข้างใช่แบบว่า outgoing พอนี่คือแบบชอบใช้กิจกรรม outdoor อะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช้ชีวิตแบบลุย extreme อะไรอย่างนี้เลยกีฬาแทบทุกอย่างเอาหมดเลยเอาหมดครับในขณะที่สวีดนี่อยู่บ้าน ทำอะไรบ้างนะเนี่ยเลี้ยงหมาอะไรเงี้ยฮะเลี้ยงหมาเล่นเกมอันนี้มัน typical เด็กเนิร์ดเลยนะฮะไม่ค่อยออกไปไหนเนี่ยนะฮะแล้วพอมามีจุดร่วมกันเป็นโป๊กเกอร์นี่สไตล์ต่างกันไหมฮะในการเล่นโป๊กเกอร์ค่อนข้างต่างกันนะครับค่อนข้างต่างกันเลยส่วนตัวผมตอนนี้พยายามที่จะเป็นexploitative play มากขึ้นแล้วก็จะ based on พวก GTO น้อยกว่าสวิตของสวิตนี่คือ GTO จ๋าๆเลยอย่างนั้นหรือเปล่าก็พยายามเป็นอย่างนั้นถ้าพยายามเล่นตามตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคซึ่งโอ้อย่างนี้ดีเลยแล้วพอทำอย่างนี้มาเนี่ยแล้วพบว่าวิธีไหนเวิร์กกว่ากันระหว่าง2วิธีเนี่ยผมคิดว่ามันมีข้อดีข้อเสียทั้งคู่ครับจริงๆส่วนตัวมองว่า exploitative play เนี่ยก็จะมี variance เยอะกว่าเพราะว่าบางครั้งเราพยายาม exploit มากๆก็โดย definition มันคือเราเปิดตัวเองให้โดน exploit ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งที่ผมจะเป็นคนที่ชอบ overplay บาง hand หรือว่าแบบ river เนี่ยจะเอา value เกินนิดเสมอบางครั้งเนี่ยพอไพ่เขามีดีจริงๆหรือดีเหนือกว่าถึงแม้ว่าโอกาสมันจะน้อยตามที่เราคำนวณมาแล้วแต่ถ้าโดนไปทีหนึ่งเราก็เจ็บเยอะกว่าเมื่อเทียบกับคนที่เล่นตาม GTO sizing ที่มันก็จะแบบถึงโดนดวงซวยมันก็จะไม่เจ็บมากแต่ดูอยู่ไปแบบนั่งดูคนอื่นเล่นหรือว่าได้เล่นกับหลายคนก็เห็นว่าจริงๆทางที่ดีที่สุดคือเราต้องผสมแล้วก็ adjust ขึ้นอยู่กับว่าเราเจอกับคู่แข่งแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า exploitative จริงๆแล้วคิดว่า profitable กว่ามากถ้าเกิดว่าเราเลือกเล่นกับถูกคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าก็จริงก็อยากพยายาม adjust อยู่เหมือนกันให้ตัวเราเองเล่นได้หลายแบบขึ้นอยู่กับว่าเราอ่านว่าโต๊ะนี้หรือคนนี้เป็นยังไงอะไรครับถ้างั้นทั้งสองคนนี้ถ้าย้อนไป day one เลยนะครับเริ่มรู้จักโป๊กเกอร์จากอะไรฮะเริ่มเล่นโป๊กเกอร์เพราะอะไรครับคืออย่างที่เล่าไปก็คือผมเคยเรียนแล้วก็แบบสนใจอยู่แล้วชอบดูชอบอะไรแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้เล่นจริงจังทัวร์นาเมนต์จริงๆเนี่ยจริงเราเพิ่งเริ่มเล่นกันเมื่อปี2023นี่เองใช่ครับก็คืออยู่ๆผมทักพอไปว่าอยากเล่นโป๊กเกอร์ว่ะแล้วเราก็หาทัวร์กันเลยแล้วก็จองตั๋วเครื่องบินกันเลยไปเป็นทัวร์นาเมนต์เล็กๆที่ไต้หวันครับผมก็ไปลองเล่นกันเลยซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยไม่มีแบ็คกราวด์โป๊กเกอร์เลยครับก็ได้ยินแค่เพื่อนพูดมาเฉยๆ
แล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงชีวิตละกันครับที่ activities หรือว่าinterest ของผมกับเพื่อนเนี่ยมันเริ่มห่างออกจากกันอย่างที่พี่เต้บอกเมื่อกี้ว่าผมก็จะไปแบบตีกอล์ฟดำน้ำทำกิจกรรม outdoor ส่วนเพื่อนเนี่ยก็จะชอบแบบอยู่ในบ้านมากขึ้นก็เลยมองว่าเฮ้ยเราอยากที่จะมี activity อะไรร่วมกันเหมือนกันแล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยอยากเล่นโป๊กเกอร์เว้ยเอาวะตอนนั้นก็เลยบุ๊กเลยไปที่ไต้หวันครั้งแรกแล้วก็เนี่ยนั่งติว pre-flop range ตรงนั้นเลยครับก่อนประมาณ1 อาทิตย์ก่อนที่จะบินเลยแล้วก็ไปลงสนามจริงเลยตอนนั้นคือทัวร์นาเมนต์อะไรจำได้ไหมฮะทัวร์นาเมนต์ชื่อ ASPT ครับ ASPT Asia Pacific Tournament อะไรสักอย่างครับเหรอฮะที่ไทเปอ่ะใช่ครับที่ไทเปเป็นเหมือนทัวร์นาเมนต์ของน่าจะเป็นคนญี่ปุ่นจัดเพราะคนญี่ปุ่นเยอะมากครับในทัวร์นาเมนต์มีแต่คนญี่ปุ่นกับคนไต้หวันตอนนั้นทำไมเลือกทัวร์นาเมนต์นี้ฮะก็คือจริงก็คืออยากไปคือเมืองที่มันดูไม่ได้เอ็กซ์ตรีมมากในการเล่นครั้งแรกนะมันก็จริงก็มีหลายประเทศมีมะนิลามีฟิลิปปินส์มีไต้หวันมีอะไรรู้สึกว่าไต้หวันไปแล้วแบบน่าจะอย่างน้อยถ้าเกิดเราไปแล้วเล่นไม่สนุกเราก็ได้เที่ยวของกินอร่อยใช่แล้วก็ดูเวนูที่แข่งก็โอเคก็คือเอเชียโป๊กเกอร์อารีนาเนี่ยแหละครับมันก็ที่เราไปแข่งมันก็สะดวกดีติดรถไฟใต้ดินแล้วก็มีร้านอาหารเยอะก็รู้สึกว่าไปครั้งแรกไปที่นี่แล้วกันผลประกอบการเป็นยังไงฮะไปทัวร์นาเมนต์แรกก็จริงก็เป็น beginner luck จริงผมเห็นคนที่ไปแรกๆก็จะรันดีตลอดจริงก็ผมก็ไปรอบแรก ITM เลย main event ใช่ครับทัวร์แรกที่ผมไปนั่งเป็นเทอร์โบก็ ITM เลยแล้วก็ทัวร์ที่2ก็ได้ที่2เลยอันนี้ที่วางอยู่ข้างหน้านี่คือได้ตั้งแต่เรียกว่าเป็นวันที่2ของทัวร์นาเมนต์แรกครับโอ้โหครั้งแรกที่ไปแข่งขันโป๊กเกอร์ก็ได้รางวัลเลยจริงๆเป็นเกร็ดความรู้เลยครับคือของผมเพราะว่าตอนเหลือ2คนเนี่ยผมโดนอีกคนน่ะถามว่าเราจะดิวช็อปกันไหมแล้วผมไม่เข้าใจว่าช็อปคืออะไรแล้วก็ผมก็ได้เงินเยอะดีก็ช็อปก็ได้แล้วเขาก็แล้วเขาก็บอกผมว่างั้นโยนที่2ไปเลยนะอ๋อเหรอฮะแล้วผมก็ตอบโอเคกับเขาโดยที่แบบกรรมการก็งงผมก็งงเขาก็งงแต่ผมโอเคไปแล้วเขาก็งงว่าทำไมผมแบบยอมง่ายจังไม่เล่น heads up เอาถ้วยอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเขาเป็นชิปลีดเดอร์อยู่เหรอฮะใช่เขานำผมอยู่ประมาณ3-1อะไรเขานำเยอะครับโอเคแต่มองในอีกมุมนึงก็ทำไมคิดอะไรมากใช่ครับก็ได้เหรียญใช่แต่ทัวร์นั้นเขาใจดีเขาให้เหรียญที่2อะไรอย่างนี้ด้วยเราก็อย่างน้อยก็ได้อะไรกลับบ้านใช่เพราะปกติที่2ก็ได้แต่เงินรางวัลใช่ครับใช่แล้วพอละฮะในทัวร์นาเมนต์นั้นเป็นไงบ้างก็ในนั้นมี1แคชครับจบที่3ในรายการ1ก็ beginner ซักเหมือนกันครับเพราะว่าเข้าไปเนี่ยในมือแรกก็ชิปเชฟอะไรยังไม่รู้จักเลยครับยังนับไม่เป็นเลยตอนแรกก็งงมากต้องเบ็ดไซส์อะไรยังไงดีลเลอร์ก็ตีมือตลอดครับจากที่เราเคยไปเรียนมาที่ MIT หรือว่าศึกษาการเล่นดูในคลิปอะไรก็ตามที่เป็นนั่งโต๊ะจริงครั้งแรกเป็นยังไงบ้างมันคิดไม่ทันเลยครับคือแบบมันมีเลขที่ต้องคิดเยอะใช่ไหมคิดว่าพอร์ตตอนนี้เป็นเท่าไหร่หรือไอชิปที่เรามีอยู่เนี่ยเหรียญไหนคือเลขเท่าไหร่ผมว่าทัวร์นาเมนต์แรกแบบอาจจะเป็นแบบอีเวนต์แรกอะไรเงี้ยจะเป็นแล้วก็แต่ถ้าเกิดเราเล่นไปสักพักก็ชินขึ้นเร็วมากครับมีปล่อยไก่อะไรบ้างไหมฮะบนโต๊ะก็มีแบบเลือกนับชิปผิดอย่างเงี้ยครับแบบเราจะเบส 1,500 ไปเบส 5,000 อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วรอดมาไหมมือนั้นก็รอดครับทุกคนกลายเป็นว่าให้ respect เรากลายเป็นมองว่าเอ้ยคนนี้เล่นแปลกว่าแปลว่าไพ่มันให้มันไปก่อนอะไรเงี้ยเปล่าไม่ใช่แปลกเพราะเล่นผิดพอไปทัวร์นาเมนต์แรกแล้วก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จเลยเนี่ยมันส่งผลให้mindset เราเป็นยังไงฮะในเรื่องการเล่นโป๊กเกอร์เอาจริงเอาจังมากขึ้นหรือว่ายังไงฮะอย่างน้อยๆเรารู้สึกว่ามันเป็นเกมที่เราเล่นได้ก่อนครับณจุดนั้นเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็คือไม่เคยมีประสบการณ์เลยแล้วก็ในไทยเราก็ไม่เคยเล่นเลยยกเว้นแต่ว่าแบบกับเพื่อนกับฝูงเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยซึ่งใช่ครับซึ่งมันก็คือไม่ได้เป็นที่มีคนจริงจังเนาะเราก็ไม่รู้ว่าในความรู้ที่เรามีเล็กๆเนี่ยเราจะไปแบบสู้รบตบมือกับคนที่เล่นประจำได้ไหมแต่ก็พอมันมีผลงานมามันก็เหมือนเป็นสัญญาณบอกว่าโอเคเราไปต่อได้หลังจากนั้นแล้วก็ไปแข่งเรื่อยๆเลยหรือเปล่าครับใช่ครับก็ไปแต่ว่าก็คือไปตามที่ว่างครับก็ไม่ได้รู้สึกว่าฟอร์สว่าต้องไปทุกอีเวนต์อย่างเงี้ยเราก็ดูว่าอันไหนว่างตรงพอดีก็ไปครับ
ซึ่งก็เลยทำให้ ranking ก็ขึ้นมาอยู่อันดับต้นๆ ใช่ อย่าง ครับ รวดเร็ว นี่คือแปลว่าในเชิงสถิติแล้วนี่คือ ITM บ่อยมากอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ ใช่ก็มีอีเวนท์ที่แบบเข้าได้ก็เยอะพอสมควรแล้วก็มีอีเวนท์ที่มันเข้าได้ลึกมากด้วยครับ ในที่สุดแล้วคุณสวิตได้แชมป์ WPT เวียดนามเมนอีเวนต์เลยนะฮะ ครับ ก็คือถ้วยใหญ่ของ WPT ปี 2023 ที่เวียดนามได้เงินรางวัลไป5.7 ล้าน ครับ จริงทัวร์นั้นก็เป็นทัวร์ที่ 3 ครับ ก็มีไปไต้หวันแล้วก็ไปมะนิลา1 ครั้งแล้วก็ไปเวียดนาม ทัวร์ที่ 3 ได้แชมป์เมนอีเวนต์เลย รันดีมากครับ ตอนนั้นเนี่ยที่เข้าไปเนี่ยคือแบบด้วยความที่มันเพิ่งจะผ่านไปแค่3ทัวร์เองเนี่ยการที่เปลี่ยนจากมือใหม่ที่แบบเล่นอะไรปั๊มเป๋อจนทะลุไปจนถึงได้แชมป์นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะทำไมมันถึงไปได้เร็วขนาดนั้นนะ ก็จริงๆผมว่าถ้าเกิดจริงโป๊กเกอร์ถ้าเกิดเราตั้งใจแล้วก็เราแบบเราพยายามศึกษามันอะไรเงี้ยแล้วก็เรามีดิสซิ p ลินตอนอยู่ในแฮนด์แบบเราไม่รู้สึกว่าแฮนด์นี้อยากแกมโบว่ะแฮนด์นี้เราเอาอินเลยผมว่ามันก็สามารถรันลึกได้ครับผม ไม่ได้ยากขนาดนั้น ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ โอ้โหมาถึงฝั่งพอบ้าง พอที่ได้แชมป์ APT ไทเปมินิเมนอีเวนต์ใช่ไหมหรือเปล่าฮะ น่าจะเป็นรายการไฮเปอร์เทอร์โบไฮโรเลอร์ อ๋อ Hyper Turbo High Roller ใช่ครับเป็นถ้วยแรกครับถ้วยสิงโต ตอนนั้นนี่คือแข่งมานานหรือยังถึงได้รางวัลนี้ครับ ก็นานแล้วนะครับ อันถ้วยนี้ได้มาเมื่อปลายปีที่แล้ว ลง High Roller นี่แปลว่ามั่นใจมากพอสมควร เพราะว่าค่าสมัครน่าจะแพง อ๋อส่วนตัวจริงๆในตั้งแต่ตอนแรกที่เล่นแหละครับ เราเอ็กซ์เพร์เมนต์กับฟิลเล็กฟิลใหญ่ เพื่อที่จะอยากรู้ว่าเฮ้ยมันต่างกันยังไงเนาะแล้วก็ส่วนตัวรู้สึกว่าฟิลไฮโรลเลอร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่มันตึงกว่าหรือมันยากกว่า แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นฟิลที่เราได้เรียนรู้จากการเล่นของคนที่เป็นหลายๆคนเป็นโปรเพลเยอร์หลายๆคนเล่นเยอะมากกว่า แล้วก็คนเล่นมั่วน้อยกว่า เรารู้สึกว่าเราเล่นแล้วเราได้พัฒนาตัวเองมากกว่าครับ ก็คือเลือกลง ที่ อี จะ เวนท์ที่แพง ใช่ แต่ ครับ ได้ประสบการณ์มากกว่า ใช่ครับ แล้วก็ได้เรียนรู้จากคนที่เก่งๆจริง ใช่ครับ ๆเพราะว่าถ้าไม่เก่งเขาก็จะไม่ลงมา ก็จะไม่ลง อีเวนต์แบบนี้ทั้งที่คุณเคยได้ถ้วยสิงโตตัวเล็กเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะฮะซึ่งแบบทุกคนอยากได้กันหมดเลยนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าผลงานที่คุณบอกว่าดีที่สุดเนี่ยก็คือตอนที่คุณได้อันดับที่ 14 ที่เมนอีเวนท์ที่ APT มะนิลา ใช่ครับ ทำไมการได้อันดับที่ 14 ถึงรู้สึกว่าผลงานดีกว่าได้แชมป์ ผมรู้สึกว่าจริงๆเมนอีเวนต์ก็เป็นรายการที่ทุกคนใฝ่ฝันเนาะอยากที่จะรันดี อยากที่จะได้แชมป์อย่างน้อยๆเนี่ยเป็นมินิโกของทุกคนครับที่อยากที่จะได้สักถ้วยหนึ่งเมนอีเวนต์ในรายการใหญ่ๆครับซึ่งสำหรับผมเองนั่นก็เป็นหนึ่งในโกของผมเหมือนกันแล้วผมรู้สึกว่าที่รันเข้าไปได้ที่ 14 ถึงแม้ว่าจะตกตอนนั้นเนี่ยแต่ก็รู้สึกว่าเป็นรายการที่เราภูมิใจที่สุดเพราะว่ามันเป็นรายการที่เราต้องเล่นหลายวันแล้วเราต้องมีดิสซิ p ลินในการเล่นต้อง observe ผู้เล่นตลอดเวลาผู้เล่นเป็นฟิลที่ค่อนข้างกว้างหมายความว่ามันจะไม่เหมือนไฮโรลเลอร์ที่เราจะค่อนข้างชัดว่าเขาจะอยู่กับถ้าไม่ใช่ว่า GTO จะจ๋าไปเลยเขาก็พยายาม exploit เราเต็มไปเลยแต่ว่าถ้าเป็น main event อย่างเงี้ยมันคือเราเจอผู้เล่นที่หลากหลายเราต้องระมัดระวังในการเล่นแล้วก็ adjust ในตามแต่ละโต๊ะได้ดีมากๆแล้วรู้สึกว่าได้ที่ 14 ถือเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมภูมิใจแล้วก็อยากที่จะไปต่อให้เรารันได้ลึกกว่านี้ครับและในที่สุดล่าสุดก็คือคุณได้ผ่านการคัดเลือกเป็น4คนสุดท้ายในทีม Thailand Rising Star นะฮะ ซึ่งก็ไปเข้าแข่งขัน Global Poker League ที่กรุงไทเปประเทศไต้หวันครับเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ซึ่งจะว่าไปแล้วมันก็ไอการคัดตัวเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์แรกที่เกิดขึ้นในเมืองไทยอย่างเป็นทางการใช่ครับจริงก็ตื่นเต้นมากครับเป็นเหมือนครั้งแรกที่เราเล่นโป๊กเกอร์ในไทยที่แบบเรารู้ว่าแบบมันเป็นของที่แบบถูกกฎหมายดิจิตอะไรเงี้ยครับก็สนุกดีครับน่าจะมีคนเล่นประมาณ5 โต๊ะครับแล้วก็คัดเอา4 คนเป็นทัวร์นาเมนต์ฟรีสไตล์ฟอร์แมตพอแล้วครับเป็นยังไงบ้างฮะเล่นในทัวร์นาเมนต์ก็รู้สึกดีมากครับเอาจริงๆเพราะว่าทุกคนที่เจอที่ตรงนั้นนะครับก็เหมือนกับเราก็เห็นหน้าค่าตาเป็นคนที่บินไปเล่นที่ต่างประเทศนะครับแล้วก็หลายๆคนเราก็ได้พูดคุยแล้วก็ respect
ทุกคนอยู่แล้วครับแล้วรู้สึกว่าเหมือนเราไปแข่งขันคัดตัวนักกีฬาจริงๆคือแต่ละคนมาด้วยความตั้งใจแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราแพ้วันนั้นมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราแย่หรือว่าอะไรแต่ว่ามันคือการแข่งขันที่แฟร์แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของโป๊กเกอร์ในไทยผมรู้สึกว่าน่าตื่นเต้นมากๆนึกถึงบรรยากาศแบบค่ายโอลิมปิกบ้างไหมฮะเพราะมันก็คล้ายๆกันครับจะว่าไปแล้วใช่ไหมเอา4 คนเหมือนกันด้วยเอา4 คนเหมือนกันรวมคนเก่งมาเจอกันผมก็ไปแข่งด้วยนะฮะก็ตกรอบฮะแต่ว่าก็นั่นแหละฮะก็คือมันอยากมีส่วนร่วมในประวัติศาสตร์หน้านี้ของประเทศไทยนะฮะพอไปถึงอันดับที่เท่าไหร่ครับในการคัดตัวผมจริงๆผมตกค่อนข้างเร็วครับตกน่าจะซีประมาณ30กว่าเลยครับผม12โอ้โหลึกแต่คุณสวิทไม่ไปใช่ไหมคุณสวิทที่ติด1 ใน 4ใช่ครับจบที่อันดับที่เท่าไหร่ฮะตอนจบผมน่าจะเป็นชิปไม่แน่ใจน่าจะชิปแต่ว่าไม่ใช่ชิปลีดนะเป็นชิปอันดับ3 หรือ 4คือหมายความว่าพอครบ4 คนปึ้งเขาก็หยุดแข่งเลยใช่เป็นคล้ายๆเซนเตอร์ไลท์อะครับเหมือนกับก็คือพอเหลือ4 คนปั๊บก็คือลุกเลยจบก็ถือว่า4 คนนี้อันดับเท่ากันถือว่าติดเป็นตัวแทนทีมชาติไทยด้วยกันทั้งหมดจริงๆน่าสนใจมากนะเพราะว่ามันเป็นฟอร์แมตที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเซนเตอร์ไลท์เหมือนกับตอนเหลือ5 คน 6 คนเนี่ยมันจะซับซ้อนมากเพราะว่าคุณได้ที่5 หรือ 6คือไม่ได้เลยแต่ว่าได้ที่4 3 2 1คือค่าเท่ากันจริงด้วยมันค่อนข้างกดดันเหมือนกัน strategy ต้องเปลี่ยนใช่ไหมเพื่อที่จะเล่นแบบนี้มันยิ่งกว่าบับเบิลอีกใช่เพราะบับเบิลเนี่ยมันต้องเป็นลุ้นอีกทีว่าจะไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่บับเบิลคือหลัง ICM หลังบับเบิลเสร็จชิปยังมีค่าเราต้องเล่นเอาที่1แต่ว่าอันนี้คือหลังบับเบิลเสร็จชิปไม่มีค่าแล้วเหลือ1ชิปหรือเหลือ100,000ชิปเหมือนกันไม่เป็นไรมีค่าเท่ากันใช่ครับซึ่งนี่เขาคิดแบบว่านักกีฬาโอลิมปิกวิชาการจริงๆเลย แต่ว่าก็จริงซึ่งหลังจากที่รู้ตัวว่าได้เป็นตัวแทนนะฮะข้อมูลบอกว่าสวิตเขียนโปรแกรมโป๊กเกอร์แคลคูลเลเตอร์ออกมาเองเลยเหรอครับคือยังไงนะทำไมต้องเขียนเป็นโปรแกรมครับก็คือจริงๆแล้วตอนไปแข่งทีมฟอร์แมตนะครับเขาไม่ได้แข่งแค่ไอตัว Texas Hold'em ที่เรารู้จักกันนะที่มันเป็น2 ใบแต่ว่ามันมีหลายฟอร์แมตมากมันมีฟอร์แมตโอมาฮาที่เป็น4 ใบใช่ไหมครับแล้วก็มีอะไรนะแล้วก็มีซูเปอร์โฮเอ็มอันนี้ที่แปลกสุดที่มันเป็น3 ใบแล้วใช้กี่ใบก็ได้ทีนี้ตอนเราคุยกันในกลุ่มที่ไปแข่งจะไปแข่งนะทั้งในทีมเราเองทีม4 คนแล้วก็ทั้งในทุกทีม20 กว่าคนทุกคนก็เหมือนพยายามดิสคัสกันว่าซูเปอร์โฮเอ็มเนี่ยมันต้องเล่นยังไงแบบพรีฟลอปไพ่ไหนเหมาะกับการออลอินไพ่ไหนรับออลอินได้ไพ่ไหนทรีเบทอะไรเงี้ยครับแต่ทีนี้ผมไปค้นหาข้อมูลดูมันเป็นฟอร์แมตที่ไม่ค่อยมีคนเล่นจริงๆน่าจะดังแค่ในไต้หวันด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ค่อยมีใครมาทำเหมือนตัวคำนวณว่าไพ่นี้สู้กับไพ่นี้ในตลาดไม่มีของให้ใช้ใช่ออลอินแข่งกันใครชนะกี่%หรือว่าไพ่นี้มีกี่เอาอะไรเงี้ยครับมันไม่มีมันต้องคิดใหม่หมดเลยใช่ไม่มีตัวคำนวณเลยหรือว่ามันจะมีแฮนด์ที่แบบดีมากๆเช่นแฮนด์แบบเราได้ไพ่เดียวกัน3 ใบเป็น10อย่างเงี้ยเป็นตอง10ในมือเลยมันดีแค่ไหนอะไรเงี้ยครับพอคุยกันผมก็รู้สึกว่าอยากให้มีคำตอบพวกนี้ให้คนจะได้เอามาคุยกันได้ต่อผมก็เลยเขียนไอตัวเว็บแพลตฟอร์มขึ้นมาที่เอาไว้คำนวณได้ว่าเฮ้ยแฮนด์นี้เจอแฮนด์นี้โอกาสชนะกี่%บอร์ดแบบนี้แฮนด์ไหนนำอะไรเงี้ยครับแล้วก็ให้แชร์ให้ทุกคนในทีมใช้กันก็ทั้งทีมโปรทีมอะไรซึ่งใช้สำหรับคำนวณไอตัวเกมไอซูเปอร์ก็จริงๆก็คำนวณได้หมดครับซูเปอร์โฮเอ็ม PLO หรือ Texas แต่ว่าจริงๆ Texas กับ PLO น่าจะมีเว็บอื่นอยู่แล้วใช่แต่ซูเปอร์โฮเอ็มนี่คือคิดว่าน่าจะเป็นอันแรกเลยเพราะว่าไม่เคยเห็นใครทำมาก่อนทุกวันนี้ยังเข้าไปใช้บริการได้อยู่หรือเปล่าเข้าไปได้ครับเข้าไปใช้ได้ฟรีครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้หน่อยได้ไหมได้เลยครับได้เลยจะทดลองไปใช้เลยได้เลยครับก็เลยทำให้ตัวโปรแกรมนั้นก็เลยเกิดขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้คนที่ได้ไปแข่งกันใช่ครับอย่างโปปุณนัทโปเต้โปอะไรก็ใช้แล้วก็แชร์กันว่านี่แบบเขาก็จะแชร์กันในกลุ่มว่าอันนี้แบบซิทูเอชั่นอย่างนี้ต้องเล่นอย่างนี้อะไรครับเพราะว่าคำนวณมาแล้วแฮนด์ไหนนำอะไรเงี้ยแล้วคนโตเขาให้เปิดดูได้ไหมฮะไม่ได้ครับไม่ได้ต้องไปเปิดดูย้อนหลังเอาแล้วก็จำไว้ใช่ครับใช่ตอนนี้ยังใช้ฟรีอยู่นะฮะคุณผู้ชมฮะอย่ารอให้เขาเริ่มคิดตังค์ ให้เข้าไปเริ่มใช้ได้เลยเรามีลิงก์อยู่ในคลิปนี้เรียบร้อยแล้วลองเข้าไปดูนะฮะเขียนนานมากไหมกว่าจะเสร็จแอปนี้จริงๆถ้าใช้เวลาจริงๆก็คือประมาณตั้งแต่เริ่มเขียนตอนเช้าประมาณ 9 โมงเช้าตอนเที่ยงก็เสร็จแล้ว3 ชั่วโมง
แต่ว่ายุค ง่ายมาก ยุคนี้มันมี AI ช่วยเยอะครับผม อ๋อ ก็ใช้ AI เขียนโค้ดอะไร โอเค ค่อนข้างเก่งถ้าเราเหมือนถ้าเรารู้ว่าโค้ดต้องเขียนยังไง ครับ แบบเหมือนกับ AI มันเหมือนกลายเป็นเหมือนกับผู้ช่วยเขียนเราเนี่ยเร็วมากเดี๋ยวนี้ มันเป็นเรื่องหมูเมื่อเทียบกับสิ่งที่ทำอยู่ใช่ไหม อันนี้แบบมันเป็นโปรแกรมที่ไม่ต้องซับซ้อนอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วพอได้ลองไปใช้ดูไหม ใช้ครับ เวิร์กไหม ดีเลยครับ ตอนนั้นเขาทำเองใช้เองเลยครับ อ่า ไม่ได้มาคุยไม่ได้มาอะไรด้วย ตอนนั้นเราก็เคลียร์งานให้อยู่ในตอนที่เพื่อนกำลังจะไปแข่ง เขาแข่งกันเนี่ยทีมหนึ่งมี4คนใช่ไหมฮะของสวิตนี่คือเมื่อกี้รายชื่อมีคุณคิวคุณหวานคุณคริส ใช่ครับ แล้วก็คุณสวิตนี่เอง ครับ นะฮะแบ่งหน้าที่กันยังไง เพราะมันมี4กติกาให้แข่งใช่ไหม ผมเล่นซูเปอร์โฮเอ็มครับผมใช้เวลากับมันเยอะสุด แล้วก็จริงๆเคยแข่งซูเปอร์โฮเอ็มในรายการหนึ่งแหละที่ไต้หวันน่าจะเป็น WPT มั้งน่าจะมีเคยเล่นซูเปอร์โฮเอ็ม1 ครั้ง ครับ แล้วก็พี่หวานเล่น2 ใบครับเล่นเท็กซัสแล้วก็คิวเล่นมิกซ์เกมก็คือโฮเอ็มกับโอมาฮาผสมกันแล้วก็คริสเล่นโอมาฮา แล้วผลออกมาเป็นยังไงฮะทีมนี้เข้าไปได้กี่คะแนนได้อันดับที่เท่าไหร่ฮะ เกือบเข้าไฟนอลก็คือเอา5 ทีมไปเล่นไฟนอลทีมเราน่าจะได้ไม่ที่6ที่7ประมาณครับตกหลุดจากไฟนอลมานิดเดียวเท่านั้นเองนะประสบการณ์การแข่งขันโป๊กเกอร์แบบเป็นทีมมันแตกต่างจากไปแข่งแบบเดี่ยวๆยังไงบ้างฮะ ก็รู้สึกว่าเราต้องจริงจังคือเราไม่สามารถแบบไม่เป็นไรซื้อใหม่ได้อะไร เพราะ เงี้ย ว่าเราแบกเพื่อนทั้งทีมด้วยหมายถึงถ้าเราเสียเพื่อนก็เสียไปด้วย ใช่ครับ อะไอย่งงี้ย ใช่เพราะว่าทั้งทีมก็คือคะแนนต้องมารวมกัน แล้วก็กลายเป็นคะแนนของทีมนั้นเราก็ต้องจริงจังเท่าที่จริงจังได้ รู้สึกยังไงบ้างฮะกับการได้แบบแข่งในนามทีมชาติไทยด้วยมีธงชาติไทยอยู่ที่หน้าอกด้วย ภูมิใจครับภูมิใจรู้สึกว่าโดยเฉพาะยิ่งเราแบบเราคัดตัวมาด้วยรู้สึกว่าทุกคนที่อยู่ในทีมเนี่ยก็ตั้งใจกันหมดแบบเหมือนกับตอนเราดิสคัสกันว่าใครจะไปเล่นตำแหน่งแบบเกมไหนก็จริงจังแล้วก็มีซ้อมกันด้วยนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าทุกคนตั้งใจจริงๆ ตอนคัดตัวก็ตั้งใจกันจริงๆ เล่นกันสุดตอนคัดก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับเอาละครับคุยกันมาถึงตรงนี้เรามีคำถามชุดหนึ่งที่จะเป็นการทดสอบความสนิทกันคู่นะฮะว่ารู้จักกันจริงไหมโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโป๊กเกอร์กติกาก็คือว่าผมจะถามแล้วให้ทั้งคู่ตอบพร้อมๆกันผมนับ1 2 3อย่างนี้แล้วกันนะแล้วตอบเพื่อให้ได้คำตอบแบบพร้อมกันแต่ต้องเร็วเลยนะมันจะเป็นแบบSpeedy Quiz นะฮะแล้วมาดูว่าจะตอบตรงกันหรือเปล่านะฮะข้อแรกใครเป็นสาย all in 1 2 3โอ้ชัดเจนอย่างนั้นเลยเหรอฮะคือเมื่อกี้คุณก็เพิ่งพูดว่าบางที overplay อะไรอย่างเงี้ยแหละฮะเป็นคนคือ max pressure ครับเขาเรียก max pressure คือถ้าตอบอย่างนี้แปลว่ามันต้องมากกว่าปกติจริง ๆ ด้วย ใช่ครับ เคยทำใส่คนนี้ด้วยครับ ในไลฟ์เทเบิล ทำใส่แล้วเปิดออกมาเป็น8-2 ออฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วส่วนใหญ่ได้ผลไหมการ pressure แบบนี้ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ตอนนี้ก็กำลัง adjust อยู่ครับ แล้วตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าเวลาคนนี้ all in ให้คิดเยอะหน่อยนะว่าจริงไหมนะฮะข้อต่อไปนะฮะใครทิ้วง่ายกว่ากันเวลาโดน bad beat 1 2 3พอแล้วครับอันนี้คือแบบว่าใช้ชีวิตแบบเต็มที่ใช่ไหมมันก็เลย คือ all in ใส่เขาไม่พอ แล้วถ้าเกิดว่าโดน bad beat เราก็ทิ้วเองอีก มันเป็นยังไงเวลาทิ้วอาการเป็นยังไง อาการเป็นยังไงล่ะครับ มันจะไม่ค่อยคิดแล้วครับ ใช่ครับมันก็จะซัดเลย มือไหนแบบเฮ้ยเรามีสิทธิ์ที่จะนำบ้างนิดหน่อยเราก็ซัดเลยครับmindset ของคนทิวนี่คือ เรียกว่าตัดความเสี่ยงทั้งหมดออกไปไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อไว้ก่อน ใช่ไหมไม่มีหรอกอะไรอย่างนี้ป่ะในหัวยังมีความเสี่ยงอยู่ครับ แต่ว่าคือแทนที่เราจะกลายจากตอนแรกสมมุติในความเป็นจริงเราอาจจะแบบชนะ50-50มันจะกลายเป็นเรา90เขา10ยังไงเรานำแน่ๆไม่มีหรอก ไม่มีหรอกเป็นไปไม่ได้ใช่ ช็อตยังไงก็ไม่ติด แบบนำแน่นอน โอเค เรียบร้อยโอเคข้อต่อไปใครบลัฟเก่งกว่ากัน1 2 3เฮ้ยคุณเป็นคนใช้ชีวิตเรียบง่ายมากเลยนะบลัฟเก่งด้วยความจริงมันก็สอดคล้องอ่ะนะ all in บ่อยแล้วก็ทิวบ่อยมันก็เลยนำมาซึ่งการบลัฟบ่อย ใช่ครับมันเป็นยังไงฮะที่บลัฟบ่อยหรือมันเป็นมาตั้งนานแล้วหรือว่าเรา
ก็เนื่องจากว่าสไตล์การเล่นเราอยากที่จะเรียกว่าเรียนรู้เรื่องของการexploitative play ด้วยซึ่งผมคิดว่าbluff frequency มันก็ค่อนข้างสำคัญจริงๆแม้กระทั่งใน GTO solution ก็ bluff เยอะมากๆครับก็รู้สึกว่าหลายๆครั้งเนี่ยในเชิงของ population เนี่ยเขาค่อนข้าง under bluff 7-80% เนี่ย under bluff เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราสามารถที่จะ take advantage ได้เจอกันบนโต๊ะเมื่อไหร่ผมก็จะท่องสิ่งเหล่านี้ไว้ all in บ่อย buff บ่อย bad beat บ่อยไม่ใช่ทิวง่าย ทิวง่ายข้อต่อไปนี่แหมผมว่าผมตอบถูกด้วยนะผมร่วมชี้ด้วยเลยยังได้ ใครเป็นสาย GTO ที่เป๊ะมากกว่ากัน 1 2 3 มันค่อนข้างน่าจะเป็นอย่างนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังเล่นอย่างนั้นอยู่จริงเรียกว่าพยายามให้เป็นอย่างนั้นมากกว่าครับคือเวลาเล่นอะไรเราก็พยายามจินตนาการภาพในหัวว่าในชาร์ตมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราใช้อันนั้นไกด์เป็นเบสไลน์ว่าเรารู้ว่าชาร์ตเป็นอย่างนี้แล้วเจอคนแบบนี้เราต้องเล่นยังไงแต่ก็ไม่ได้ 100% นะครับคือแบบผมคิดว่าบางสปอตที่มันยากจริงๆผมว่าเราก็ไม่ได้เล่นตาม GTO แบบ bluff river อะไรเงี้ย GTO bluff เยอะผมก็อาจจะไม่ได้ bluff เยอะเท่าอะไรเงี้ยครับข้อสุดท้ายฮะอันนี้ใครที่ไปแข่งทัวร์นาเมนต์จะเจอเหตุการณ์นี้กันบ่อยนะครับใครกินข้าวเร็วกว่ากันเวลาพักเบรกระหว่างทัวร์นาเมนต์ฮะ1 2 3เหรอครับคุณเป็นคนกินเร็วเหรอฮะเร็วนี่คือเร็วเบอร์ไหนฮะเร็วเลยครับเร็วแล้วจริงๆเวลากินข้าวทั่วไปกับกลุ่มเพื่อนอะไรก็คนก็จะบอกว่าผมกินเร็วมากอะไรไม่อยากเสียเวลากับการกินใช่ไหมอยากเอาเวลาไปทำอย่างอื่น ถ้างั้นถามหน่อยว่าเนื่องจากทั้งคู่ก็แข่งทัวร์นาเมนต์บ่อยอาหารที่เวิร์กสำหรับการแข่งขันโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์นี่คืออะไรฮะก็ถ้าเป็นระหว่างแข่งก็ Family Mart อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเบรกมันแบบ10 นาทีบางทัวร์นาเมนต์ใจดีหน่อย15 นาทีแค่วิ่งไป Family Mart เวฟแซนด์วิชอะไรเงี้ยไส้กรอกอะไรเงี้ยใช่ไมโครเวฟพวกไก่ทอดอะไรเงี้ยแบบเดี๋ยวก็หมดเวลาละสำหรับผมคิดว่ามันแล้วแต่ความคาแรคเตอร์แต่ละคนนะครับคือบางคนเนี่ยอย่างสวิตเนี่ยจะไม่สามารถเล่นได้ตอนท้องว่างต้องกินข้าวผมต้องท่องกับตัวเองตลอดเวลาว่าใกล้หิวแล้วนะต้องซื้อไว้ก่อนนะเพราะว่าพอหิวปุ๊บการตัดสินใจจะแบบ drop ทันทีแบบเรารู้แล้วเรารู้วิธีเอาชนะสวิตแล้วครับเราต้องหลอกล่อให้เล่นต่อไปเรื่อยๆให้หิวใช่ครับต้องพยายามแบบทุกเบรกอย่างน้อยแบบต้องไปซื้ออะไรมาอะไรเงี้ยครับอย่างผมก็ต้องการแค่กาแฟตอนเช้าแล้วถ้าเกิดว่าอาหารตกถึงท้องเมื่อไหร่จะเริ่มง่วงพอเริ่มง่วงจะเริ่มคิดไม่ออกนี่ตรงกันข้ามเลยจะตรงกันข้ามเลยครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรามองว่าโป๊กเกอร์เป็นมุมมองเป็นกีฬาเนาะเราก็เหมือนเป็นนักกีฬาที่ต้องเข้าใจร่างกายตัวเองว่านิวทริชั่นแบบไหนทำให้เราคิดได้ดีบางคนเนี่ยชอบกินแบรนด์มากๆต้องพกแบรนด์ไปกินด้วยก็มีซุปไก่สกัดใช่ครับแบรนด์ซุปไก่สกัดไม่ได้ค่าโฆษณาเลยนะครับแต่ซื้อได้นะฮะต่อมาได้ตามที่อยู่ต่อไปนี้โอเคฮะใช่ครับก็มันเลยจริงๆสำคัญเป็นเรื่องสำคัญมากๆเรื่องว่าเฮ้ยจะกินอะไรจะต้องพักเบรกแบบไหนบางคนโฟกัส 100% ไม่ได้บางคนโฟกัสได้ตลอดเวลาเป้าหมายของทั้งคู่ในเชิงของการเป็นนักโป๊กเกอร์คืออะไรครับมีไหมเป้าสูงสุดคือแชมป์ WSOP หรือเป็นโป๊กเกอร์มืออาชีพจริงก็อยากจะ improve ไปเรื่อยๆมากกว่าผมว่าไม่ได้มี specific goal เพราะผมไม่คือผมรู้สึกว่าถ้ามองโป๊กเกอร์เป็นสำหรับผมนะถ้ามองโป๊กเกอร์เป็นอาชีพเลยมันดูเครียดเราอยากเป็นงานอดิเรกที่เราทำได้ดีแล้วก็ profitable ด้วยระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้ถึงขั้นต้องแบบเป็นรายได้หลักของเราแต่ว่าอยากจะเล่นได้ต่อไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้สึกแย่อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเป้าหมายของเราก็แค่อยาก improve ไปเรื่อยๆup stake ได้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามั่นใจอะไรเงี้ยครับคล้ายๆกันเลยครับก็คือจริงๆอยากที่จะ enjoy the game ผมคิดว่าอันนั้นสำคัญที่สุดอาจจะเป็นเพราะว่าผมเริ่มมาจากการที่ตามเพื่อนไปเล่นทุกวันนี้เวลาที่ใครถามว่าเฮ้ยเล่นโป๊กเกอร์อยากอะไรยังไงต่อผมก็จะบอกแค่ว่าเฮ้ยผมตามสวิตมาเล่นแล้วก็อยากจะตามสวิตไปเล่นต่อซึ่งถ้าเกิดว่าสวิตเล่นเก่งได้แชมป์อย่างเงี้ยหรือว่าเขาอัพสเต็กไปได้แล้วผมอยู่ที่เดิมมันก็ไม่ได้ส่วนตัวก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะพัฒนาใช่เดี๋ยวจะตามไปเล่นไม่ได้ก็เลยอยากที่จะพัฒนาไปพร้อมๆกันกับเพื่อนมากกว่าครับซึ่งโป๊กเกอร์ก็เป็นเกมที่มัน evolving ตลอดเวลามี tools ใหม่ๆมี knowledge ใหม่ๆมีวิธีการคิดวิธีการเล่น player tendency ใหม่ๆอย่างเงี้ยครับ
ก็อยากที่จะตามแล้วก็เล่นเกมนี้ต่อไปครับให้ดีขึ้นซึ่งเท่าที่ไปแข่งมาหลายๆประเทศแล้วเนี่ยชอบที่ไหนเป็นพิเศษไหมเมืองไหนหรือว่าประเทศไหนที่ไปแข่งแล้วรู้สึกสบายใจแฮปปี้ที่สุดมีไหมจริงผมว่าคือผมก็ไม่ได้ผมเคยไปไม่ได้หลายที่มากนะก็เคยไปเวียดนามก็เยอะเวียดนามแคนเบเดียมะนิลาไต้หวันเคยไปลองเล่นที่ฝรั่งเศสด้วยทีนึงไปเล่น WSOP เซอร์กิตแต่ว่าจริงๆผมว่าที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นไต้หวันนะครับไต้หวันเพราะว่าเราคือไปแล้วแบบเราไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าต้องไปแล้วเล่นแต่โป๊กเกอร์คือเราไปแล้วทำอย่างอื่นได้หรือเราพาแฟนพาใครไปก็สามารถแบบแบ่งเวลาได้พอละฮะชอบไทเปเหมือนกันครับนอกเหนือจากไทเปแล้วจริงๆก็ชอบเวียดนามครับคือเมืองไหนฮะดานังกับฟูกวกฟูกวกผมไม่เคยไปฟูกวกนี่คล้ายๆกับภูเก็ตบ้านเราเลยครับใช่แล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ครับแล้วก็อาหารการกินดีราคาถูกครับเดินทางก็โอเคไม่ได้ยากมากตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยแน่นอนล่ะชีวิตส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นเรื่องงานเรื่องธุรกิจใช่ไหมฮะแล้วก็โป๊กเกอร์คืองานอดิเรกบาลานซ์ยังไงฮะเราแบ่งพาร์ทของชีวิตกับ2เรื่องนี้ยังไงกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้อะตอบแบบคณิตศาสตร์ ผมส่วนตัวโป๊กเกอร์สำหรับผมประมาณ 10-20% ครับถือว่าน้อยมากนะฮะใช่ครับโป๊กเกอร์ก็ส่วนใหญ่ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 20% เนี่ยปกติเราไปเล่นทัวร์นาเมนต์กันก็แบบสักประมาณ 2-3 เดือนก็ไปเล่นทัวร์นึงก็ไม่ได้เป็นพอร์ชั่นที่เยอะแล้วก็ส่วนใหญ่ในไทยก็ไม่ค่อยได้เล่นส่วนใหญ่ในไทยก็เน้นแบบดูคลิปแล้วก็ศึกษาแฮนด์กันมากกว่าจนถึงวันนี้นะฮะคุณคิดว่าการที่คุณเป็นเด็กเนิร์ดมาเนี่ยเป็นเด็กเรียนแล้วเป็นเด็กสายโอลิมปิกวิชาการมาเนี่ยมันทำให้มีข้อได้เปรียบในการเข้ามาแข่งขันโป๊กเกอร์ไหมเกี่ยวไหมผมว่ามีผลในช่วงแรกๆนะครับผมว่าช่วงแรกๆการที่เราแบบเหมือนเคยเข้าค่ายโอลิมปิกหรือเคยแบบเป็นเด็กเนิร์ดอะไรเงี้ยมันทำให้เราคิดแบบเป็นค่อนข้างเป็นระบบเหมือนพยายามมี abstract thinking มองเป็นเคสนี้จะเกิดอะไรขึ้นเคสนั้นเกิดอะไรขึ้นเขาทำแบบนี้แปลว่าไพ่เขาเหลืออะไรได้บ้างอะไรเงี้ยมันเป็นหลายอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันมาอัตโนมัติเพราะว่าเราถูกเทรนมาให้โซฟจบปัญหาลักษณะนั้นเยอะผมว่าช่วงแรกก็ค่อนข้างมีผลแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่กับโป๊กเกอร์เป็นนานๆผมว่าทุกคนก็บิวโมเดลแบบนั้นในหัวได้เหมือนกันหมดคนที่เล่นและยังคงเล่นต่อไปนะผมว่าณจุดหนึ่งก็ได้เหมือนกันผมว่า advantage ที่มีก็ตอนแรกๆแต่ว่าพอเล่นไปก็น่าจะเท่ากันครับอีกส่วนหนึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องของ mental game ครับเพราะว่าอย่างเราเข้าค่ายเราโอลิมปิกวิชาการและใดๆมาเนี่ยมันคือการแข่งขันครับซึ่งการแข่งขันเนี่ยพอเราผ่านการแข่งขันในช่วงต้นของชีวิตมาเยอะนะครับก็มันทำให้เรารู้ว่าบางครั้งมันก็มีแพ้มีชนะแต่สำคัญที่สุดคือถ้าเราผิดหวังครั้งนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือกลับไปทำการบ้านเพิ่มกลับไปทำการบ้านเพิ่มก็คือมันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยเราไปเล่นแล้วเราไม่รู้เราแพ้เพราะว่าตัวตนของเรามันไม่ดีหรือว่าอะไรมันแค่ว่าเรายังไม่ได้ improve ได้มากพอเพื่อไปสู้กับคนอื่นในฟิลนั้นๆซึ่งผมคิดว่าด้วยความคิดแล้ว mentality เหล่านั้นนะมันทำให้เรารู้สึกว่าเกมมัน repeat ไปได้เรื่อยๆหมายความว่าครั้งนี้เราไปแล้วเราไม่ได้แชมป์เราพลาดหวังเราโดนแบดบีทเราอะไรมาก็ตามเนี่ยมันทำให้เรากลับบ้านมา reflect จดว่าแฮนด์ไหนเราเล่นไม่ดีเรากลับมา improve ตัวเองแล้วครั้งหน้าเราก็เข้าไปในฟิลการแข่งขันใหม่แล้วก็เรียนรู้กับมันใหม่แล้วก็ถ้าเรา repeat process นี้ไปได้เรื่อยๆเนี่ยสักวันหนึ่งเราก็จะเป็น player ที่เก่งมากขึ้นครับนั่นคือสิ่งที่ได้ถ้าเป็นการสัมภาษณ์กับคนอื่นก็ต้องให้ฝากผลงานฮะคราวนี้ทั้งคู่เนี่ยเป็นนักธุรกิจฮะจะฝากผลงานยังไงดีฮะจะติดตามผลงานของคุณทั้งคู่ที่ไหนยังไงได้บ้างฮะหรือถ้าอยากเป็นลูกค้าต้องเข้าไปทางไหนฮะก็จริงๆอาจจะไม่เชิงของในเชิงของธุรกิจก็ได้ครับก็จริงๆพวกเราก็มีสิ่งที่ explore เนาะอาจจะเป็น tools ของโป๊กเกอร์นะครับที่เราน่าจะมีของที่จะปล่อยออกมาให้กับหลายๆคนได้ใช้กันไม่ว่าจะเป็นทูที่สวิตเขียนมาแล้วนะครับหรือว่ามีของอีกหลายๆอย่างครับที่หลังบ้านจริงๆก็เป็นหนึ่งในฮ็อบบี้ที่ทำดีไซน์ ดีเลย play as player
นะครับก็เป็น developer ในเชิง tools เหล่านั้นก็ยังไงฝากติดตามนะครับอันยังไม่มีในตอนนี้แต่ว่าในอนาคตเร็วๆนี้มาแน่ ครับชีวิตจะเสริมอะไรไหมฮะเรื่องนี้ก็ตอนนั้นครับผม ตามนั้นเลย เขียนโปรแกรมอย่างเดียว เอาเป็นว่าถ้างั้นเนี่ยก็คือสมมติใครดูตอนนี้อยู่ก็เข้ามาคอมเมนต์นะฮะว่าอยากให้ทั้งคู่เขียนโปรแกรมเกี่ยวกับอะไรนะฮะแล้วเผื่อถ้าสมมุติว่าไอเดียน่าสนใจเดี๋ยวอาจจะเอาไปพัฒนาต่อ ได้ค นะ รับ ฮะ ได้ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งพอลและสวิตมากเลยนะครับคือผมว่าการพูดคุยของเราในวันนี้ทำให้รู้ว่าไม่ว่าจะมาจากสายไหนนะฮะไม่อย่างก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่โอ้โหเราเจอทั้งแบบนักดนตรีดารามาเล่นโป๊กเกอร์นี่เราเจอเด็กเนิร์ดมาเล่นโป๊กเกอร์นะครับงั้นแปลว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็สามารถที่จะใช้ความถนัดที่คุณมีเอามาแอพพลายใช้กับกีฬาโป๊กเกอร์นี้ได้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอเชิญติดตามรายการของเราครั้งต่อไปว่าเราจะได้พูดคุยกับใครอีกในเทน่าตักทองนะครับแล้วเจอกันใน Final Table ที่ทัวร์นาเมนต์ไหนสักทัวร์นาเมนต์หนึ่งนะครับ ได้เลยครับ สวัสดีครับ ครับผม ครับ